วันนี้ก็มาส่งรถอีก1 คันนะครับที่สาขาร้านมารวยหันษานี่เราก็จะขายตรงนี้นะครับนะอยู่แยกลำสาลีนะครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ๆแยกลำสาลีก็แวะเวียนมาได้นะครับแวะเวียนมาได้ข้างหน้าคือรามคำแหงนะครับนะหน้าร้านตรงนี้เลยนะครับนั่งทานในร้านได้ด้วยนะครับหมูแอร์เย็นสบายนี่ก็เป็นถนนศรีนครินทร์นะครับที่ผมยืนอยู่นี้แยกลำสาลีนะครับวันนี้ก็พี่ว่านมาส่งรถเราอีก1 คันนะครับสำหรับน้องเอนะครับเจ้าของแฟรนไชส์คนใหม่หน้ายืนอยู่นู่นนะครับน้องเอ